วันนี้มีเรื่องมาเล่าแชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะน้องนางคนนี้เป็นสาวงามนามว่าจัสมินวิดีโอไวรัลนี้มีผู้รับชมกว่า2,600,000 ครั้งเลยทีเดียวนะคะเธอได้มาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวต่อที่ไปอยู่เกาหลีเธอบอกว่าทุกๆคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเมืองที่ปลอดภัยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะจริงนะแต่ว่ารู้ไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉันเนี่ยฉันเคยทิ้ง MacBook โทรศัพท์มือถือแล้วก็กระเป๋าเป้สะพายหลังของฉันวางเอาไว้บนโต๊ะซึ่งโดยปกติเนี่ยฉันจะไปดื่มกาแฟที่ร้าน Starbucks แล้วก็ตอนที่ฉันไปเข้าห้องน้ำของทั้งหมดนั้นก็ไม่ได้ถูกขโมยนะแต่ว่ามีของสิ่งหนึ่งที่ฉันโดนขโมยบ่อยมากๆเลยคืออะไรรู้ไหมคือร่มของฉันนี่แหละซึ่งเป็นเรื่องปกติเวลาเราไปรับประทานอาหารในเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่เราจะวางร่มเอาไว้ที่ตะกร้าใบใหญ่ที่อยู่นอกร้านอาหารและทุกครั้งที่ฉันรับประทานอาหารเสร็จพอเดินออกมาจะหยิบร่มของฉันกลับบ้านร่มของฉันจะหายไปแทบจะทุกครั้งเลยต้องมีใครเอาร่มของฉันไปแน่ๆรู้ไหมว่าในเดือนหนึ่งเนี่ยฉันซื้อร่มมากกว่า15 ครั้งเลยนะเพราะว่ามีคนมาขโมยร่มของฉันไปนี่แหละแล้วก็มีวันหนึ่งฉันกำลังซื้อของอยู่ข้างนอกฉันเอาร่มวางเอาไว้ในตะกร้าตอนนั้นเนี่ยฝนกำลังตกและฉันก็เห็นเลยว่ามีคนเอาร่มของฉันไปฉันก็เลยเดินไปหาเขาแล้วก็บอกคนนั้นว่ารู้ไหมว่าคุณไม่ควรทำแบบนี้นะและฉันก็เลยมองหาร่มในร้านใดที่เป็นร่มที่คิดว่าราคาถูกที่สุดรู้สึกว่าราคาจะตกอยู่ที่ประมาณ$2ประมาณนี้แหละแต่พอฉันกลับมาบ้านถึงกับช็อกเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยร่มคันนั้นน่ะคุณภาพดีมากๆเลยนะแถมยังมีโลโก้ NBA ติดอยู่ด้วยฉันรักร่มคันนี้มากๆหลังจากนั้นฉันใช้ได้ประมาณ2 เดือนแล้วก็มีคนมาขโมยร่มของฉันไปอีกเพราะฉะนั้นฉันเลยอยากจะมาเตือนค่ะว่าถ้าเกิดคุณไปเกาหลีแล้วก็สิ่งที่คุณควรจะต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือการโดนขโมยร่มนี่แหละค่ะซึ่งมีคนเกาหลีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะคนแรกค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่จะหายในเกาหลีเนี่ยก็มีจักรยานแล้วก็ร่มมีแค่2 อย่างนี้แหละและอีกคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยที่เอาร่มของคุณไปเขาคิดว่าเป็นร่มของที่ร้านหรือเปล่าก็เลยเอาไปใช้และมีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเขียนเป็นภาษาเกาหลีบอกว่าส่วนใหญ่คนหนึ่งเวลาหยิบร่มของคนอื่นมาแล้วก็จะโดนขโมยสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรเป็นการใช้ร่มส่วนรวมโดยเฉพาะคนสูงอายุถ้าเกิดคุณไปร้านอาหารแล้วก็คุณมีแนวโน้มที่จะโดนขโมยร่มสูงมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพกร่มที่มีราคาแพงควรจะเอาติดตัวไว้เลยนะแล้วก็เอาไว้ข้างๆโต๊ะดีกว่าอย่าเอาทิ้งไว้ที่หน้าร้านอาหารเลยและอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าแม็กซ์โรนี่เธอบอกว่าฉันซื้อเสื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่แล้วก็เสื้อตัวใหม่ฉันวางเอาไว้ในถุงช้อปปิ้งนี่แหละหลังจากนั้นเสื้อของฉันทั้ง2 ตัวก็โดนขโมยในเกาหลีนี่แหละบางคอมเมนต์ค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าแควกเกอร์เขาบอกว่าฉันแนะนำให้ซื้อร่มขนาดเล็กหรือไม่ก็ใส่เสื้อกันฝนแบบญี่ปุ่นไปเลยท่าทางจะสะดวกที่สุดและมีคลิปไวรัลอีกคลิปหนึ่งจากจัสมินนะคะโดยมีผู้เข้าชมกว่า4 ล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะเธอได้เล่าให้ฟังว่ารู้ไหมว่าฉันเคยทำงานในร้านอาหารที่อยู่ในเกาหลีใต้โดยฉันเนี่ยเป็นหนึ่งในพนักงานเสิร์ฟและเพื่อนของฉันก็เป็นคนมาเลเซียโดยเธอได้ตั้งชื่อคลิปนี้นะคะบอกว่าฉันรู้ว่าการสนทนานี้จะไม่ชนะอย่างแน่นอนเพราะว่าเพื่อนของฉันหลายคนก็เป็นคนเกาหลีแต่ว่าความเกลียดกลัวชาวต่างชาติเป็นสีสันที่แสดงถึงความหายนะที่ใหญ่ที่สุดในสังคมเกาหลีทำไมถึงเป็นแบบนั้นสังคมถึงมีการเลือกปฏิบัติแล้วก็ไม่มีกฎหมายใดๆที่จะออกมาปกป้องใครอีกด้วยโดยจัสมินได้เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมในเกาหลีเนี่ยถึงมีความกลัวว่าอาจจะมีชาวต่างชาติที่เป็นคนเอเชียเนี่ยเข้าไปอยู่ในประเทศเขาเพิ่มมากขึ้นซึ่งระหว่างที่เธอไปทำงานที่ร้านอาหารเนี่ยรู้สึกได้ชัดเลยว่าเพื่อนของเธอที่เป็นชาวมาเลเซียได้รับการเลือกปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมเลยโดยจัสมินได้เล่าให้ฟังนะคะว่าวิธีที่เพื่อนของเธอที่เป็นคนมาเลเซียได้รับการปฏิบัติเนี่ยช่างแตกต่างกับวิธีที่คนเกาหลีคนอื่นปฏิบัติต่อเธออย่างมากทางที่เพื่อนของฉันที่เป็นคนมาเลเซียมีทักษะการใช้ภาษาเกาหลีได้ดีมากๆเพราะว่าเธออยู่ที่เกาหลีมาประมาณ 2-3 ปีแล้วก็เรียนภาษาเกาหลีที่มหาวิทยาลัยด้วยแต่พอคนเกาหลีรู้ว่าเธอเป็นคนมาเลเซียทุกๆอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงทุกๆคนนั้นเหมือนกับว่าจะมีปัญหากับเธอขึ้นมาทันทีคนเกาหลีในร้านไม่มีใครอยากจะพูดคุยกับเธอเลยเวลามีอะไรคนเกาหลีคนอื่นก็จะโทรหาฉัน
เพราะว่าฉันเป็นคนผิวขาวและฉันเป็นคนออสเตรเลียซึ่งตอนนั้นเนี่ยฉันพูดภาษาเกาหลีไม่ค่อยได้พูดได้ก็เพียง 2-3 คำเท่านั้นซึ่งปกติตอนทำงานที่ร้านอาหารเพื่อนของฉันที่เป็นคนมาเลเซียเขาจะเป็นคนช่วยแปลให้แต่ช่วงหลังคนเกาหลีไม่มีใครจะมาพูดกับเธอเลยแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ร้านอาหารเท่านั้นนะมีครั้งหนึ่งระหว่างที่เรากำลังกลับบ้านเรานั่งอยู่ในรถแท็กซี่หลังจากเลิกงานและคนขับรถแท็กซี่เนี่ยค่อนข้างจะมีอายุมากหลังจากที่เขารู้ว่าพวกเราเป็นคนที่มาจากไหนและก็รู้ว่าเพื่อนของฉันเป็นคนมาเลเซียทุกๆอย่างนั้นเกิดขึ้นเหมือนกับที่ร้านอาหารเลยคนขับรถแท็กซี่ไม่คุยกับเพื่อนของฉันเลยเพราะว่าเธอเป็นคนมาเลเซียเวลาจะถามว่าไปตรงไหนก็จะมาถามฉันคนเดียวและทุกอย่างก็ต้องเกิดขึ้นเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนของฉันที่เป็นคนมาเลเซียเนี่ยก็ต้องแปลให้ฉันฟังอยู่ดีเพราะว่าตอนนั้นฉันยังพูดภาษาเกาหลีไม่ค่อยได้ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบขยักขยงจริงๆที่เห็นทัศนคติของกฎเกาหลีเนี่ยทำไมถึงแบบเปลี่ยนไปขนาดนี้แค่ได้รู้ว่าเพื่อนของฉันเป็นคนมาเลเซียเท่านั้นเองโดยเฉพาะที่ร้านอาหารทัศนคติและการกระทำของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปแบบทันทีทันใดและรู้ไหมร้านอาหารร้านนั้นสรุปทุกอย่างพังหมดเลยเพราะว่าเพื่อนของฉันเป็นคนที่พูดภาษามาเลเซียได้ดีมากๆแล้วก็ไม่มีใครทำหน้าที่ได้ดีเท่าเธออีกแล้วอยู่ดีๆคนที่ร้านก็มาโยนผ้าเช็ดตัวใส่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยซึ่งฉันเห็นแล้วแบบเป็นอะไรที่แบบฉันรู้สึกรับไม่ได้จริงๆแต่สำหรับตัวฉันเองฉันได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างออกไปเพียงเพราะว่าฉันเป็นคนผิวขาวเพราะว่าฉันเป็นคนออสเตรเลียและฉันจะบอกนะว่าทัศนคติแบบนี้เป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องธรรมดามากๆคนเกาหลีหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากเขาจะมีทัศนคติไม่ค่อยดีต่อคนเอเชียส่วนคนเกาหลีที่อายุน้อยๆก็มีหลายคนเหมือนกันนะที่มีความคิดแบบล้าหลังแบบนี้แต่ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยฉันรู้สึกว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนที่ชอบเปรียบเทียบมากโดยเฉพาะการมองคนจีนคนมาเลเซียคนไต้หวันหรือว่าคนฟิลิปปินส์พวกเขาจะมองในอีกแบบหนึ่งเลยซึ่งแบบสายตาที่พวกเขามองเหมือนกับเป็นการลักษณะคล้ายๆกับว่าดูถูกอย่างนั้นน่ะฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าอาจจะเป็นคนเกาหลีเนี่ยกลัวว่าจะมีชาวต่างชาติเข้าไปอพยพแล้วก็อยู่ในประเทศเขามากเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่ฉันเจอมากับตัวฉันรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยงมากๆโดยเฉพาะเพื่อนชาวมาเลเซียของฉันคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันในเวลานั้นเลยนะแต่ดูวิธีที่เธอได้รับการปฏิบัติในเกาหลีสิฉันรู้สึกว่าฉันรับไม่ได้จริงๆโดยมีต่างชาติหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะคนแรกค่ะใช้ชื่อว่าดูเคเลียนเธอบอกว่าก็เป็นแบบนี้แหละทั้งที่คนมาเลเซียเนี่ยคลั่งไคล้เกาหลีมากๆเลยนะโดยมีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่า Just Me Tidbit เขาบอกว่าในฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันมีคนคลั่งเกาหลีมากมายเลยส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าคาเอลเขาบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเลยคนที่คิดว่ารูปลักษณ์ของเราเป็นชาวฟิลิปปินส์ไม่ดีเพียงเพราะว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยมีผิวสีเข้มกว่าคนเกาหลีไงอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าแจ็คโบเขาบอกว่าที่จีนก็เหมือนกันนะวัยรุ่นจีนเนี่ยคลั่งไคล้ไอดอลเกาหลีมากๆเลยแหละและอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าโคมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่า K-POP จะเป็นเพลงที่ฮิตนะแต่ก็เป็นเพียงวัฒนธรรมย่อยๆในหมู่คนหนุ่มสาวเท่านั้นแหละแต่สำหรับฉันรู้สึกว่าฉันเป็นแฟนๆอนิเมะของญี่ปุ่นมากกว่าและมีอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าไมอาค่ะเธอบอกว่าตอนเนี้ยที่จีนนะเขาไม่ค่อยชอบ K-POP แล้วนะตอนเนี้ยความนิยม K-POP เรียกว่าปีล่าสุดค่อนข้างจะตกต่ำกว่าเดิมเยอะเลยก็เพราะว่าเจอเรื่องแบบนี้นี่แหละอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าโทมี่เธอบอกว่าฉันเป็นคนมาเลเซียเคยไปเที่ยวที่เกาหลีตอนนั้นฉันไปเที่ยวแล้วก็ใส่ฮิญาบไปด้วยแล้วก็มีอาจุมม่าที่ร้านหนึ่งอยู่ดีๆก็มาด่าฉันตกใจมากๆเลยอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าโนดี้เขาบอกว่าตอนนั้นฉันไปอยู่เกาหลีเป็นเวลา2 ปีตอนแรกๆที่ฉันไปอยู่ที่นั่นอาการหนักถึงขนาดว่าคนขับแท็กซี่ไม่รับฉันเลยนะบางครั้งพอขึ้นรถแท็กซี่ไปพอเขารู้ว่าเป็นคนมาเลเซียเขาก็ไล่ลงระหว่างทางก็มีฉันก็เลยต้องลงแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่คันใหม่และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าโจอี้บอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่เกิดแล้วก็เติบโตในเยอรมนีแต่ว่าฉันเป็นคนดัชซึ่งจริงๆแล้วฉันเป็นลูกครึ่งอินโดนีเซียหลังจากนั้นฉันเคยไปเที่ยวเกาหลีพอคนรู้ว่าฉันพูดถึงคนอินโดนีเซียพวกเขาก็ไม่สนใจจะคุยกับฉันเลย